บริหารได้บริหารงบประมาณของเทศบาลตำบลขามใหญ่ทางคณะผู้บริหารจะบริหารงบประมาณให้เป็นไปด้วยความคุ้มค่าและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน